สวัสดีครับคิดถึงเท่าโลกเลยจ้าคิดถึงทุกคนเหมือนกัน วันนี้จะมาคุยกัน มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเยอะแยะเลยค่ะทุกคนวันนี้โคโรนาคือไวรัสแต่โคตรน่ารักคือเจนเฮ้ยทุกคนคือหนูแอบคิดนะว่าถ้าเกิดว่าแบบเราไปงานจับมือใช่ไหมเราจะคุยอะไรกันคือหนูกลัวว่าแบบถ้าเกิดว่าทุกคนมาใช่ไหมทุกคนจะแบบพูดไม่ออกบอกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบเตรียมไว้ว่าถ้าเกิดทุกคนไม่พูดหนูก็จะพูดเองจะชวนทุกคนคุยแบบว่าจะได้เตรียมพูดภาษาเหนือด้วยนะคือหนูอยากจะแบบคุมความเป็นชาวเหนือจ้ะเพราะว่าแบบเป็น CGM ไงก็ต้องแบบเชียงใหม่เจ้าสาวเหนือเจ้าอะไรคือความจริงแล้วคือแม่หนูเป็นคนเชียงรายใช่ไหมใช่เชียงรายแล้วก็แบบคือหนูจะได้ยินภาษาเหนือมาตั้งแต่เด็กแหละแต่ว่าแบบหนูแค่ฟังออกจะแบบไม่ค่อยแบบจะพูดแบบบอดจ้างแต่ว่าแบบตอนนี้หนูก็แบบฝึกฝนถึงแม้ว่ามันจะแบบปลาแรดบ้างอะไรบ้างก็คือหนูพยายามฝึกพูดอะไรอย่างงี้ไงคือแบบภูมิใจไหมภูมิใจแล้ว ภูมิใจแหละก็คือหนูไม่ย่อท้อต่อการพูดภาษาเหนือมากคือแบบหนูฝึกฝนรู้ไหมทุกคนว่าตอนที่หนูรู้ตัวว่าหนูติด CGM ตอนนั้นคือมันมีละครเรื่องกลิ่นกาสลองค่ะแล้วยังไงรู้ไหมคือหนูนั่งดูแบบทุกตอนเพื่อให้หนูจะได้ซึมซับภาษาเหนือแบบโอเคตอนที่พี่ยาย่าพูดเฮ้ยคือแบบฟังแล้วแบบละลื่นหูมากแต่พอหนูพูดแบบอีหยังงงมากจริงๆว่าแบบมันไม่ได้เลยเหมือนตอนนั้นตอนเด็กหนูเรียนภาษาจีนใช่ไหมทุกคนอะไรสักอย่างที่มันจะออกเสียงหนูออกเสียงผิดตลอดไม่ไหวทุกคนจริงแต่ว่าแบบช่วงนี้หนูก็กำลังอินกับภาษาญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าแบบมีพี่ลีนาเป็นชีให้นินใช่ไหมหนูก็แบบพูดภาษาญี่ปุ่นกับพี่ลีนาแบบโอ้โหพี่ลีนาแบบต้องขอบคุณมากที่พยายามคุยกับหนู แล้วตอนที่แบบครูญี่ปุ่นมาอย่างงี้ใช่ไหมคะแบบหนูชอบมากหนูคุยกับครูญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนหนูจำได้เลยหนูเหมือนแบบพี่นันจะเป็นแบบคนแปลให้อะไรเงี้ยใช่ไหมคะหนูจะพูดได้แค่แบบบางคำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนตอนนั้นพี่ลีนาไม่อยู่หนูก็เลยแบบเอาวะเราจะต้องทำให้ได้เราจะต้องแบบยืนด้วยลำแข้งตัวเองหนูก็เลยใช้ Google Translate พิมพ์ว่าแบบคุ้นๆจังเลยค่ะหนูก็จะพิมพ์แล้วก็กดภาษาญี่ปุ่นให้เครื่องมันพูดเซนเซก็จะแบบเขาก็พิมพ์ญี่ปุ่นกลับมาให้หนูก็คือคุยกันรู้เรื่องนะจ๊ะไม่ใช่กันเล่นๆนะบอกเลยว่าแบบไฮเทคโนโลยีป่ะก็แบบไม่ธรรมดานะฟังไม่ทันพี่จริงหรอฟังไม่ทันเนาะโทษทีคือแบบเวลาหนูมันแบบพูดไวมากตอนนั้นคุยกับพี่ฟอร์ใช่ไหมโอ้โหพี่ฟอร์จับความไม่ได้เลยพูดเร็วมากแต่ช่วงเนี้ยพี่ฟอร์เริ่มจับความได้แล้วเพราะว่าแบบคุยกันบ่อยไงเขาจะรู้แล้วว่าอ๋อมันจะเป็นงี้นะแบบเวลามันได้โป๊ะเชฟแบบปังอย่างเงี้ยอย่าลืมกินน้ำนะเดี๋ยวขอให้จริงทุกคนรู้ไหมหนูกับพี่ฟอร์เป็นพวกแบบไม่ชอบกินน้ำเหมือนแบบวันนึงคือกินน้ำได้แบบยังไม่ถึงครึ่งขวดขวดขนาดกลางกินไม่ถึงครึ่งขวดเลยใช่หนูจำได้วันนั้นที่แบบพี่ฟอร์เขาไปกรุงเทพใช่ไหมคะพอเขาเจอพี่ออนเขาก็แบบรีบโทรหาเลยแบบเชิญแบบโอ้โหพี่ออนแบบคือแบบพี่ไม่กลับแล้วนะเชียงใหม่ในอนาคตเธอควรได้ไปรูมเมทกันสักทีใช่เหมือนแบบตอนนั้นเขาประกาศรูมเมทใช่ไหมว่าใครจะนอนกับใครแล้วเหมือนแบบพี่ฟอร์ไม่ได้นอนกับหนูเขาจะร้องไห้จ้ะเขาแบบอยากนอนกับเต้นอย่างเงี้ยคุณหนูแบบหนูก็อยากนอนกับพี่หนูอยากเอาจริงถ้าได้นอนกับพี่ฟอร์ก็คือแบบถือว่า life complete เหมือนกันนะเพราะว่าแบบจะได้ไม่ต้องเดินไงเดินมันเหนื่อยถ้านอนด้วยกันไปเลยก็คือจบไปเวลาหนูนอนกับพี่ฟอร์อย่างเงี้ยคือไม่ได้นอนนะเพราะว่าแบบนอนกันอยู่อย่างงี้ใช่ปะแล้วก็แบบพี่ฟอร์คุยกันแล้วก็แบบเคจะนอนแล้วสักพักนึกขึ้นได้ก็คุยต่อคือแบบอยู่อย่างเงี้ยทั้งคืนแบบฉันก็คุยจนคุยก็เลยแบบไม่ได้นอนสรุปเมาส์ก็จะถึงแบบโอ้โหตี 4ตี 5ปกติแล้วแบบพี่ฟอร์เขาจะหลับก่อนเนี่ยหนูนั่งแบบนั่งดูซีรีส์พี่ฟอร์เขาก็นั่งดูนี่ใช่ไหมเขาจะแบบดูแบบคลิปเขาแล้วเขาก็จะแบบหันไปทีหลับแล้วงงคือแบบงงมากนะนี่คลิปหรือยานอนหลับงงดูแบบคือแบบแค่เปิดใช่ปะ1 2 3อย่างนี้เลยนะไฟมากหนูงงเลยหนูก็เลยแบบเอาไปชาร์จแบตห่มผ้าปิดไฟคือหนูทำทุกอย่างเลยเหมือนเป็นห้องตัวเองของซิตาหน่อยซิตามันจะเป็นคนแบบเหมือนไม่มีอะไรมันจะแบบเงียบๆซิตาเปล่าซิตานี่ซิตาที่นั่นจะซิตาใส่เสี้ยมนะจะบอกให้เวลามีอะไรใช่ปะอย่างตอนนั้นเหมือนแบบหนูแกล้งพี่ฟออยู่แล้วซิตาก็จะแบบเส้นเอาเลยแล้วมันจะเงียบๆมันจะทำเป็นเหมือนแบบไม่รู้ไม่ชี้แล้วพอหนูโดนว่าไงมันก็จะแบบเฮ้ยพี่เจินโอ้พี่เจินแหมเมื่อกี้แกตัวเสียบใช่เลยนะก็คือเสียใจสิตาแกล้งพี่ตลอดสิตาก็แอบร้ายเหมือนกันนะแต่ว่าแบบน้องก็เหมือนผู้พดุงความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยสิตาถ้าเกิดว่าใครอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยสิตาก็จะแบบต้องทำทุกวิถีทางไม่นะคะไม่สิตาไม่คิดว่าอย่างนั้นนะคะสิตาไม่คิดว่าอย่างนั้น สนุกจังเลยตอนนั้นหนูจำได้เลยมันจะมีอยู่ช่วงนึงคือแบบพวกเราอยู่ในห้องด้วยกันแล้วหนูรู้สึกว่าแบบอยากเล่นเป็นแบบเจ้าหญิงทุกคนคือมันจะมีฟีลแบบอยากเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบชวนทุกคนเล่นเป็นเจ้าหญิงกันแล้วก็แบบคือพี่ฟอร์ด้วยความที่แบบเขาบอกว่าเนี่ยเวลาตอนเด็กๆพี่อยู่บ้านพี่เล่นเป็นนางเอกตลอดคือพี่จะต้องเล่นเป็นแบบคนจนที่เป็นนางเอกเขาขอบทนี้หนูก็เลยโอเคพี่งั้นหนูจะเป็นตัวร้ายเองหนูจะเป็นน้องสาวนี่เป็นคุณแม่นะแล้วสีตาเป็นพี่สาวโอเคนะอันนี้คือไม่ต้องตกใจว่าทำไมมีนไม่อยู่เพราะว่ามีนไม่เล่นอะไรแบบนี้ก็คือเหมือนแบบ
แบบหนูก็จะเล่นแบบเฮ้ยฟอร์จูนทำไมจะทำแบบนี้เธอลงไปนอนกับพื้นซะเพราะว่านี่เป็นเตียงฉันแล้วก็จะบอกนี่ว่าคุณแม่ค่ะดูสิคะว่าทำไมฟอร์จูนถึงทำแบบหนูชอบมากเล่นละครอ่ะแล้วสิตาก็จะแบบคอยเสียมเพราะสิตาเป็นแบบน้องสาวหนูไงแล้วก็จะแบบใช่ค่ะแล้วก็แบบฟอร์จูนทำไมเธอทำแบบนี้แม่ไม่รักหรอแล้วตอนนั้นที่ไปทุกคนเหมือนแบบหนูอยู่กับพี่ฟอร์2 คนแล้วหนูแบบนั่งดูซีรีส์อยู่แล้วเหมือนแบบหนูแบบรู้สึกว่าแบบไฟความเป็นแบบเจ้าหญิงของหนูอ่ะมันมาหนูก็เลยลุกไปแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงหนูชวนพี่ฟอร์แต่งพี่ฟอร์ไม่ยอมแต่งหนูงงมากทำไมพี่ฟอร์ไม่เล่นกับหนูก็เลยแบบหนูไปแต่งคนเดียวก็ได้พี่ฟอร์งั้นพี่ฟอร์นอนรอนะหนูจะไปแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงแล้วหนูก็ไปแต่งมาแล้วพี่ฟอร์ก็แบบขำหนูใหญ่เลยหนูงงมากว่าทำไมอ่ะแล้วพี่ฟอร์ก็แบบถ่ายรูปแบบเก็บไว้ว่าแบบหนูแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยหรือพี่ฟอร์เขาชอบหนูก็เลยไปเปลี่ยนชุดใหม่มาคือหนูแบบมีชุดเจ้าหญิงหลายชุดไงหนูก็เลยไปเปลี่ยนแบบแล้วพี่ฟอร์เขาก็แบบถ่ายแฟชั่นโชว์แต่ตอนนี้เป็นแฟชั่นโชว์วะเปลี่ยนชุดถ่ายรูปเหมือนมันเป็นฉากที่แบบเชียร์ลีดเดอร์พอดีมีชุดเชียร์ลีดเดอร์ก็เลยไปเปลี่ยนมาแล้วก็แบบเต้นแบบคุณแรกฮ่าล่าสนุกมากหนูรู้สึกว่าแบบวันนั้นเป็นวันที่หนูแบบกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งทำไมเสียงพี่ฟอร์เฮ้ยจริงนี่เป็นคำถามที่แบบน่าคิดมากเฮ้ยทำไมมาสิงกับพี่ฟอร์ดได้ไงอย่างงงเหมือนแบบหนูจำได้ว่าตอนแรกใช่ไหมคะวันแรกที่เรามาเลยเหมือนมันจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆก่อนแบบมันจะเป็นแบบหนูซิตามีนนีนี่แล้วก็พี่ฟอร์ไข่หวานน่ะก็คือมีทั้งหมด6 คนมาแบบตอนนั้นจำได้เลยว่าหนูเป็นคนเดียวที่แบบไม่เคยคุยกับใครมาก่อนมั้งเหมือนตอนออดิชั่นอะไรเงี้ยหนูแบบไม่เคยคุยกับกลุ่มนี้เลยเพราะว่าหนูกลัวไงหนูแบบไม่ได้คุยเยอะแต่ว่าโชคดีว่าตอนแบบช่วงนั้นอะแบบได้คุยกับพี่ฟอร์นิดนึงแล้วเหมือนก็เลยได้มาคุยกันไหมแล้วก็เหมือนแบบพี่ฟอร์เขาตลกอะอยู่ด้วยแล้วมันแบบ so much fun อะทุกคนแบบมันสนุกอะแบบคุยด้วยแล้วแบบย่าแบบใช่เลยแกแบบจริงไม่คิดเหมือนกันเลยmy gosh แบบทัศนคติตรงกันคุยแล้วมันแบบตกมุกได้มันสนุกอะนายวะใช่วะใช่นายนั่นแหละพี่ฟอร์แบบฮาๆทุกคนไปได้มันโฟล์อะนี่ท่าเยอะเหมือนกันนั่นแหละครับก็เลยมาสนิทกันนะใช่แล้วเหมือนแบบช่วงที่อยู่หอใช่ไหมก็แบบไปหาพี่ฟอร์บ่อยมากไปทุกวันจนมันแบบไม่สนิทมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเก่งเหมือนปีโป้เลยเฮ้ยบ้าหรอปีโป้เก่งกว่านะเอาจริงๆหนูอ่ะเคยคิดนะว่าแบบปีโป้อ่ะเป็นเด็กที่แบบพูดเก่งมากหนูก็คิดเหมือนกันหุยแบบน้องหายใจยังไงแต่น้องก็ถามคำนั้นกลับมาหาหนูเหมือนกันหนูว่าจริงด้วยเราก็พูดเก่งเหมือนกันนี่หว่าลืมอยู่ห้องกับโป้คงพูดกันไปลุกแน่นอนใช่แต่ว่ากลายเป็นว่าปีโป้อยู่ในห้องแล้วก็จะแบบอ่านหนังสือดูมีความรู้ตอนนั้นหนูจำได้น้องเอาหนังสือแบบพวกราศีมาอ่านแล้วก็แบบตื่นเต้นกันมากว่าแบบราศีตัวเองคืออะไรมีประวัติศาสตร์อะไรมาโป้จะอ่านแบบพวกแฟนซีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วก็แบบ history อ่ะแบบกรีกโรมันโอ้โหสนุกมากแบบเมาส์มอยอ่ะห้องหนูอ่ะเป็นห้องที่แบบอยู่ไกลจากพี่ลีนาที่สุดเพราะว่าแบบพูดกันเสียงดังมากแบบเหมือนแบบกลัวไม่ได้ยินอ่ะเหมือนยืนห่างกันแบบ10 เมตรแต่คืออยู่ใกล้กันที่แค่เนี้ยแล้วก็แบบพูดกันแบบเฮ้ยจริงเหรอใช่เหรอนิ้วปีโป้หนูก็คือแบบไม่พลาดอยู่แล้วเรื่องความแบบพูดมากและเสียงดังใช่ไหมคราวนี้จ้ะปริมาณและมีนเริ่มมาแล้วแต่มีนจะเป็นคนที่แบบเรียบร้อยสุดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีนต้องดูแลห้องในฐานะที่เป็นพี่โตสุดไม่ใช่หนูโตสุดแต่ว่าหนูชวนน้องเล่นมีนก็จะเลยได้รับบทบาทหน้าที่นั้นไปแทนดีนะถ้าไม่มีมีนก็คือไงห้องเละจะเป็นมีนให้ดูด้วยพี่เจิ้นมีนจะไปปิดไฟแล้วนะโอเคไม่เอาอะไรนะพี่แล้วก็ปิดไฟปุ๊บแล้วก็เดินไปนอนแบบเงียบเฮ้ยทำได้ไงอ่ะเดินไปนอนแบบเงียบหนูนี่คือแบบปิดไฟปุ๊บวิ่งเดี๋ยวผีมาทุกคนรู้ไหมตอนแรกคือหนูไม่กล้าไลฟ์คนเดียวเพราะหนูกลัวแบบหนูจะไม่มีอะไรพูดกลัวแบบมันจะยมอ่ะแบบก็จะแบบทุกคนจะแบบจะอันนี้หรือเปล่าจะแบบไม่สนุกหรือเปล่าแต่คือไปมาไลฟ์คนเดียวก็แบบก็ได้อยู่นะปกติแบบหนูรู้สึกว่าแบบมีเพื่อนมันจะได้แบบแบบโต้ตอบอะไรอย่างเงี้ย